ถึงวัดผู้น้อยแล้วครับตอนนี้ก็มีคนเอาเรือใหญ่มาขึ้นโดมกันแล้วนะครับมาร่วมงานจุลกฐินกันเป็นแม่เรือใหญ่นะครับนำมาขึ้นโดมกันร่วมงานจุลกฐินแล้วก็หล่อหลวงปู่กันนะครับใครที่อยากเอาเรือแม่มาขึ้นโดมมาได้เลยนะครับที่วัดผู้น้อยนี่ครับเราก็เอาเรือแม่ของเรานะครับมาขึ้นโดมเหมือนกันเศรษฐีเรือทองสวัสดีค่ะพาแม่มาเสริมค่ะเจ๊แม่ตะเคียนทองมารับใหญ่กันค่ะสมุนไพรตำรับตำรานำมาปรุงยารักษาผู้คนอดีตโลกค้า